ครับพี่น้องของปลายสุภูทุกคนนะครับวันนี้บ้าวตุ่มนะครับพามาตอนนกเขาใหญ่นะครับตอนเสาฝนลิ้นมากับพี่นะครับไปคำผานนะครับผมไปกันครับกานกย่านที่นกผมตัวใดนะลีโอบ่โอ้มื้อนี้ก็สั้นกับลีโอเก่าล่ะครับนกผมกระทายคุณนะครับตัวนี้เนาะยังบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับหางทายขนหางอยู่ครับบ่ทันได้นั่นดอกนกทายขนอยู่นกควบอยู่บ่โอเคโอ้ต้องตรวจอีก
บ่มันจะเป็น พี่ครับเป็นเงียนโดนส่วนมาตอนนะครับมานำกันเก่าพัดกันได้เก่านะครับเดี๋ยวเจอจังหวะน้องตัวนำกันเดิมมันว่าลูกเจ้าจริงปล่อยจริงนะครับจังหวะมันขึ้นอยู่กับป้าของมันรวมเห็นตัวใดก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องขันเนาะเมื่อเราบ่ขันได้พี่น้องบ่ขันก็บ่สู้กันเนี่ยครับขันมันก็สู้กันได้เก่าครับผลออกเลยปะผลล้นไปผลไม่ดีตกฝนตกโอ้พี่น้องกลับมาหอดบ้านแล้วนะครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งเนาะฝนตกเนาะครับมื้อนี้ไปกับไอ้คำผานเนาะครับครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ